ไม่ได้ถ่ายเอาไหมครับสวัสดีครับนี่วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์การขโมยรถมอเตอร์ไซค์มีรีโมทให้2ชุดแบบนี้นะครับรีโมทให้2ตัวกันเพื่อหายสามารถสั่งสตาร์ทรถได้แต่ว่ารถต้องมีสตาร์ทระบบสตาร์ทมือนะครับถ้าไม่มีสตาร์ทมือก็สตาร์ทไม่ได้เหมือนกันอันนี้จะเป็นตัวส่งเสียงสัญญาณเมื่อเกิดการเตือนมีใครมาโจรกรรมรถของเราจะดังมากเลยนี่เป็นไฟแสดงผลจะกระพริบเหมือนสัญญาณการขโมยทั่วไปของรถยนต์อะไรประมาณนี้หรือจะเป็นฟิลป้องกันการช็อตล็อกกล่องก็จะมีปลั๊กที่เราเข้าสายไว้สำเร็จรูปแล้วคือไม่ต้องตัดต่อสายไฟที่รถเลยหรือพร้อมใช้งานแค่ไปเสียบกลับเข้าไปแทนของเก่าหรือไม่ต้องตัดต่อสายไฟติดตั้งง่ายมากไม่มีการผิดพลาดแน่นอนเพราะว่าปลั๊กมันทำมาพอดีเข้ามาปลั๊กจะเป็นประมาณนี้ลูกปลั๊กช็อตได้อันแรกเราเช็ดรถก่อนกดพอสกันก่อนถอดปลั๊กออกมานี่จากนั้นนะครับนี่ปลั๊กจะมีมาให้สองชุดต่อเข้าไปที่ขั้วเดิมของมันการต่อคือต่อจากจุดนี้นะครับจุดแรกจุดนี้ลงมาปลั๊กจะเป็นรูปร่างนี้เลยจะอยู่ในนี้ใช้แค่นี้ลงมาเสร็จแล้วต่อครับเข้าไปเดิมไม่มีทางต่อผิดแน่นอนครับเพราะว่ามันล็อกมาเข้ามาอย่างนี้ต่อเข้าไปดันเข้าไปแน่นอันนี้ดันเข้าไปสุดนะครับนี่ไม่มีทางต่อผิดแน่นอนเพราะว่าเราทำมาเป็นแบบนี้แล้วสะดวกสบายใครก็ต่อได้ดันเข้าไปเสร็จแล้วมันจะมีสายเส้นนี้อันนี้เป็นสายสัญญาณรีโมทนะครับสายเสาอากาศมันไม่เกี่ยวเป็นสายเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งอันนี้เราต่อลงกับโค้งรถนะครับจุดไหนก็ได้ที่เป็นเหล็กอันนี้เราจะต่อลงตรงนี้ลายน็อตมาลายน็อตมาจุดไหนก็ได้ที่เป็นโลหะของรถนะครับเรียกว่าจุดลงกาวลายน็อตออกมาน็อตยาวประมาณนี้ใส่กลับเข้าไปลองกันแล้วมีคนมาโจรกรรมรถนะครับตอนนี้สั่งให้แน่นอันนี้ลองทดสอบการใช้งานดูนะครับอันนี้ก็ต่อไฟเข้าไปแล้วอันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วอันนี้จะเป็นตัวรีโมทอันนี้ปิดเปิดล็อกอันนี้นะครับมีไฟแสดงผลอยู่นี่รอนนี้กดล็อกปึ๊บอันนี้ล็อกแล้วนี่ล็อกแล้วถ้าเกิดมีคนมาโดนมันจะดังใช่ไหมจะดังกดล็อกอันนี้ก็จะเงียบเสียงก็จะเงียบไป
อันนี้คือใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรา กด2 ครั้งแบบเนี้ย2 ครั้งแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เสียงมันดังรบกวนชาวบ้านเขานะครับ สมมติว่าเราอยู่ใกล้สถานที่ที่ต้องมีการขยับรถบ่อยหรือจอดที่มีเสียงดังนะครับ เราไม่อยากให้เสียงดังรบกวนชาวบ้านเรากดล็อก2 ครั้งเวลามันโดนมันจะไม่ร้องนะครับนอกจากมีคนไปไขกุญแจนะครับมีคนมาโดนจะไม่มีเสียงดังแต่ว่าไฟมันจะเตือนอยู่ แต่ถ้าเกิดมีคนไปไขกุญแจรถเราก็จะดังนะครับนี่มันทำงานอยู่นะครับสตาร์ทคนนี้คือการสตาร์ทฟังสตาร์ทได้เลยนะครับสตาร์ทรถได้เลยเครื่องโอเคเดี๋ยวติดตั้งให้เรียบร้อย